สัญญาณมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ทำไทยตอนบนมีฝนภาคใต้รับมือฝนต่อเนื่องแนวโน้มลักษณะอากาศ7วันข้างหน้าสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่6ธันวาคม2567มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะวันนี้บริเวณภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิยังคงขยับสูงขึ้นหลังจากนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเตรียมตัวรับมือกับมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เสริมเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนคาดว่าจะทำให้ในช่วงแรกบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง7วันข้างหน้าว่าจะได้รับอิทธิพลจากสาเหตุปัจจัยใดบ้างแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคจะเป็นเช่นไรไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณช่องแคบมาละกามีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกไปทางเกาะสุมาตราทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักรวมถึงฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนทำให้บริเวณดังกล่าวมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าสำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวระยะนี้สภาพอากาศยังคงเปลี่ยนแปลงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพรวมทั้งให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยนอกจากนี้ฝุ่นละอองและหมอกควันที่สะสมอยู่ในอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะสืบเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด20องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด10-16องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด18องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด33องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด12-17องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด22องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว10-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด24องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด36องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว10-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด
34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด33 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรวันนี้คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงบ้างแต่ยังคงมีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นไปตามการคาดหมายลักษณะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับจะมีกระแสลมระดับ 5,500 เมตรโดยเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกจึงส่งผลทำให้ในช่วงแรกบริเวณประเทศไทยตอนบนมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นชุดนี้จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2567ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ในช่วงดังกล่าวจะมีกำลังปานกลางส่งผลทำให้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนในบริเวณภาคใต้อาจลดน้อยลงบ้างแต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 7 ถึง 11 ธันวาคม 2567 บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงดังกล่าวแม้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้างแต่ก็จะเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยเท่านั้นแต่อาจส่งผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงตากและเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมตัวรับมือ
ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนสำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้แม้การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงแต่บางพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังที่อาจเกิดขึ้นเมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ